แล้วทรงคนนี้นะครับหน้าเหมือนคนไทยแต่ไม่ใช่คนไทยนะครับเป็นคนไต้หวันนะครับแล้วเขาใช้เวลาประมาณ5 สัปดาห์แล้วนะครับในเมืองไทยไปรับใช้หลายที่นะครับเราไปดูพันธกิจหลายที่แล้วเราขอให้เขามาเป็นปันนิดนึงนะครับจากชีวิตของเขาเพื่อจะนุนใจพี่น้องนะครับก็แต่ในขณะที่มีคนไต้หวันพูดแล้วก็ฝรั่งแปลนะครับก็อาจจะเป็นยากสำหรับคนที่ฟังนะครับขอช่วยพยายามที่จะฟังดีๆนะครับแล้วก็มาช่วยกันโอเคอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่เปิดโอกาสที่จะมาร่วมวันนี้ Good morning too. และรุ่นสวัสดิ์นะครับ I grew up in a small town, and my father was a farmer. ก็ตอนที่เป็นเด็กนะครับเติบโตในหมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแล้วพ่อเป็นชาวนาชาวไร่ As a child, I spent most of my school break in the field. เราช่วงปีเทอมนะครับเขาจะอยู่ในนานะครับไม่ได้ไปไหนก็จะอยู่ในนาในต้น So I help out my parents. เราช่วยพ่อแม่กับการเกษตรนะครับ And I learned how hard life is as a farmer. เราก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตนี้ก็ยากในขณะที่เป็นชาวนาชาวไร่ก็ต้องชีวิตก็ยาก When I was a little bit older, my parents wanted to improve our economic situation, so they started to have their own business. แต่ตอนที่เติบโตนิดนึงนะครับพ่อแม่ก็อยากให้ครอบครัวมีเงินมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนอาชีพนะครับเขาเปิดธุรกิจ But they wasn't so successful at the beginning. They found themselves being cheated by a lot of friends. แล้วเริ่มต้นนะครับก็ยากมากเพราะว่าพวกเขาไม่ได้เจอความสำเร็จแล้วมีปัญหาเรื่องว่าเพื่อนหรือคนที่เขาจะคิดว่าเป็นเพื่อนจะเป็นคนที่ขี้โกงนะครับ So my parents started to fight over the financial problem. เพราะฉะนั้นครอบครัวก็เครียดแล้วพ่อแม่เริ่มมีปัญหาความเครียดแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องนี้ And my mom would tell me all the things she worried about. เราแม่จะเล่าให้ลูกฟังว่าสิ่งที่กังวลกว่านะครับ So growing up, I feel very insecure and I worry all the time. เพราะฉะนั้นตอนที่เติบโตนะครับตอนที่เป็นเด็กๆนะครับเขารู้สึกว่ามันเครียดตอนที่เป็นเด็กเพราะว่าเป็นห่วงสำหรับครอบครัว My parents were Christians. Sorry. My parents were Christians. พ่อแม่เป็นคริสเตียน And they insist that we need to attend church every Sunday. เราบังคับให้ลูกไปโบสถ์ But to me, this is the God of my parents, not me. แต่ตอนที่เป็นเด็กผมรู้สึกฉันรู้สึกว่าเป็นพระเจ้าของพ่อแม่ไม่ใช่พระเจ้าของฉัน And God seems to be really distant because my idea of Him is more like a supreme ruler in the universe. It's like the president or the king in this country that he has something to do with me, but he doesn't really care about the small, like unimportant people like me. แล้วที่ฉันเห็นตอนที่ผมเป็นเด็กๆพระเจ้าอาจจะมีจริงแต่ถ้าพระเจ้ามีจริงคนอยู่ไกลนะครับเพราะว่าเป็นสูงสุดใช่ไหมครับแล้วก็เราเป็นคนน้อยเราพระเจ้าอยู่สูงมันอาจจะเป็นในหลวงกับเราทั้งคนธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นมันไกลมาก But I was wrong. แต่ฉันคิดผิด And through a pastor's prayer, แล้วโดยคำอธิษฐานของอาจารย์ศิษยาภิบาลคนหนึ่ง for the very first time in my life, I felt God's love. อันนี้ครั้งแรกในชีวิตผมได้สัมผัสได้รู้สึกความรักของพระเจ้า And He lifted out the heavy burden in my heart. เราพระเจ้ายกภาระที่อยู่ในใจเรื่องเครียดเรื่องกังวลจากใจของเรา And He told me not to worry about my family or about our economic situation. เราได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าว่าจะไม่ควรจะเป็นห่วงเรื่องครอบครัวเรื่องเศรษฐกิจเรื่องธุรกิจ And God is very faithful to His word. เรากับพระเจ้าสัตย์ซื่อนะครับในได้เห็นในพระวจนะของพระองค์ As I look back to the years ever since He told me this promise, I see that He has done a lot of good things in my family. เราปัจจุบันนี้ก็ได้เห็นว่าตั้งแต่วันนั้นที่พระเจ้าได้พูดกับฉันผมได้เห็นว่าพระเจ้าก็สัตย์ซื่อในขณะที่ทำหลายอย่างสำหรับครอบครัวของฉัน And
my family almost went through like finance bankruptcy. finance bankruptcy. พ่อแม่เกือบจะเป็นเรื่องธุรกิจใช่ไหมครับเมื่อไม่มีตังค์แล้วนะครับบริษัทของเราเป็น bankruptcy ล้มละลายนะครับเกือบจะ But it's just very close to the I know right bankruptcy. But every time God trying to find a way to save us through that. เกือบจะล้มละลายนะครับแต่ในเวลานั้นพระเจ้าจะทรงช่วย I remember one time we are very close to bankruptcy, but all of a sudden a buyer came up, wanted to buy the land that my father was used to be cheated at. So he purchased a land that's in the middle of nowhere and has no economic value at all. ก็มีหนึ่งครั้งนะยกตัวอย่างมีหนึ่งครั้งที่พ่อมีที่ดินนะครับที่ไม่มีประโยชน์นะครับมันอยู่ไกลมากจากเมืองแล้วก็อาจจะไม่น่าจะขายนะครับแต่พอดีในเวลานั้นมันกำลังลงละลายใช่ไหมครับแล้วก็มีคนมาซื้อที่ดิน So after he purchased our field, we were able to pay off the debt. แล้วก็หลังจากคนนี้มาซื้อที่ดินก็ครอบครัวเราสามารถที่จะไปจ่ายหนี้นะครับ We've been through a lot of time like this, and this is just one small thing that he did for us. อันนี้จะเป็นหนึ่งอย่างที่พระเจ้าให้พระเจ้าก็ทำหลายอย่างในชีวิตของเรา And I've learned ever since I was little to study His Word and to praise Him, and He often speaks to me through His words. แล้วก็ผมได้เรียนรู้จากตั้งแต่เล็กนะครับเราควรจะอ่านพระคัมภีร์เราอธิษฐานเราฉันได้เรียนรู้หลายอย่างจากพระวจนะของพระเจ้า One word that God spoke to me early in my life is from Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your hearts and do not lay on your own understanding. Acknowledge Him in all your ways, and He will make your path straight. ก็มีข้อหนึ่งนะครับที่ Proverbs 3:5-6. สอนฉันมากนะครับคือสุภาษิตบทที่3นะครับข้อที่5ถึง6นะครับพี่น้องน่าจะรู้จักข้อนี้นะครับต้องวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าอะไรจะสอน5 and 6 right? Yeah. และอย่าเพิ่งขาดความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิธีของเจ้าราบรื่น And I realized I worry because I think I know better. I think I know the situation, and I think I ought to worry about the things that I worry about. เราฉันก็สำนึกว่าในอ่านข้อนี้นะครับก็ว่าตนเองก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นสามารถที่จะกังวลนะเพราะรู้ทุกอย่างนะก็รู้ว่าจะเป็นปัญหาแต่เราก็จะเริ่มกังวลนะครับ But really what I should have done is to acknowledge the Lord, to believe and trust Him that He will help, and then just need to lay down the burden into His hand. แต่สิ่งที่จำเป็นคือให้อธิษฐานแล้วก็เอาเรื่องนั้นฝากไว้กับพระเจ้ามอบให้พระเจ้า And I think I toiled more because of my disbelief in Him and because I worry all the time. แต่ถ้าฉันไม่เชื่อความเชื่อไม่พอเราจะกังวลมากขึ้น And also God provided me not just through my family economic. He also helped me out through my college year, to my master's degree, and also to right now to seminary. เราพระเจ้าก็ช่วยครอบครัวเรื่องอาชีพเรื่องนั้นแต่มีความเชื่อจากพระเจ้าก็ในหลายอย่างนะครับเช่นตอนที่ไปเรียนพระคัมภีร์ When I entered my seminary study, I only have my savings that will only be able to pay for the first semester, tuition and living expense. ก็ตอนที่ไปเรียนพระคัมภีร์นะครับมีต้องจ่ายค่าเทอม
เป็นเงินที่ฉันมีที่จะจ่ายค่าเทอมมีแค่พอสำหรับ1 เทอมนะครับเทอมแรก And I told God that I know you call me to ministry, and if this is really your will, you gotta provide for me, because I don't think I can be a full-time student and work at the same time. ก็อธิษฐานว่าพระเจ้าฉันก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกผมไปเรียนพระคัมภีร์แต่ถ้าพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงประทานค่าเทอมต่อไปนะครับเพราะว่าเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษากับใบหาเงินพร้อมกันมาได้ And God reassured me that He will provide for me. So just when I am about to enter my seminary study, the week before I enter it, my home church, they called me up and they said that they will prepare a funding for me to provide for me the 3 years tuition. ก็ตอนที่ผมอธิษฐานอย่างนั้นพระเจ้าก็ตอบแล้วก่อนที่ผมเข้าเทอมแรกนะครับไม่กี่วันก่อนเปิดเทอมพระเจ้าคริสตจักรของฉันก็ติดต่อกับผมแล้วบอกว่าคริสตจักรตัดสินใจว่าอยากสนับสนุนเราก็ไม่แค่สนับสนุนนิดหน่อยนะครับแต่จะสนับสนุนเต็มที่ทั้ง3 ปีที่จะไปเรียนกัน This is very unusual because I only been to that church for about almost close 2 years. อันนี้จะประทับใจมากที่คริสตจักรตัดสินใจอย่างนี้เพราะเป็นสมาชิกของคริสตจักรไม่ถึง2 ปี And there are Presbyterian church. Usually Presbyterian church in Taiwan, they cannot support the student, even though it's their member, to support them to go to a seminary. That's not Presbyterian seminary. เราพอดีโรงเรียนพระคัมภีร์ที่จะไปนะครับเป็นไม่ใช่คณะเดียวกับคริสตจักรนะครับแล้วปกติคริสตจักรจะสนับสนุนให้คนไปโรงเรียนที่เป็นคณะเดียวกันนะครับแต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงนำให้เขาสนับสนุน But the pastor, they are being so supported. They try to make a funding and to set aside and use another excuse to give it to me through means of like doing the ministry. Sorry. Like they set up a funding for me for us. We have 2 people go to the seminary I went to, and because our seminary is not Presbyterian, so they have to set up a funding specifically for us. But they give us in a way that's like supporting the ministry instead of supporting a person who's going to study in the seminary. ก็ในขณะที่ฉันจะไปโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในคณะของคริสตจักรนะครับคริสตจักรต้องหาทางที่จะสนับสนุนเขาต้องคิดนอกกรอบนะครับเพื่อจะหาทางแต่เขายินดีที่จะทำ You know they make all the trouble and they have to gather together and have a meeting and everybody have to agree with this plan. So I know it's really out from God that God is providing me for the seminary studies through their support. เพื่อคริสตจักรได้ทำอย่างนี้เขาต้องหาทางพิเศษแล้วก็ต้องประชุมแล้วก็ให้ทุกคนมาร่วมคุยกันแล้วก็ตกลงกันว่าจะทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นฉันได้รู้ว่าอันนี้เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงช่วยคริสตจักรเห็นว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญ I think the things I was trying to tell you this morning is that God has been a shepherd to my life, and I think He's your shepherd too, and He will take care of every aspect of your life. ถ้าจะเป็นปัญสักอย่างหนึ่งกับพี่น้องนะครับเรานึกใจพี่น้องนะครับคือพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงแกะแล้วก็เราเป็นลูกแกะของพระเจ้าแล้วฉันได้รู้ว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูแลผมตลอดชีวิต And I invite you to surrender your burden, your worries into His hand. เราขอให้ทุกคนเอาความเป็นห่วงนะครับทางกวงกวายมอบให้พระเจ้า Just as He has cared for me through all these years. เหมือนที่พระเจ้าได้ดูแลฉัน I think He will care for you too. พระเจ้าก็จะดูแลทุกคนนะครับ And thank you for having me. I have so many things to share, but I don't think I have enough time. So. ขอบคุณมากที่เปิดโอกาสวันนี้หลายอย่างเป็นปันแต่เวลา ขอบคุณค่ะ Hi everyone, I'm Sudha. สวัสดีครับทุกคนชื่อสุดา
opportunity to share with you about my story. ยินดีมากที่จะมีโอกาสที่จะเป็นปันเรื่องของฉันให้ทุกคน I'm going to share about the story of my lowest point in my spiritual life and how God saved me. เพราะผมอยากเป็นปันเรื่องหนึ่งจากชีวิตของฉันคือเรื่องที่ผมรู้สึกต่ำต้อยมากที่สุดนะครับในเรื่องไฟวิญญาณของฉัน The story happened when I was 17 years old. I was a high school student. ตอนที่ผมเป็นนักเรียนในน่าจะประมาณม .5 นะครับอายุ 17 ปี And our family are all Christians. We serve in the church. แล้วครอบครัวของผมของฉันเป็น Missionary We spend whole Saturday and Sunday every week. ก็ทั้งวันเสาร์ทั้งวันอาทิตย์เราจะอยู่ที่คริสตจักรทั้งครอบครัว Yeah, it was busy, but I felt very happy. ยุ่งมากแต่ฉันก็รู้สึกดีใจ And I'll start with the story with introducing my family. ผมจะอยากแนะนำครอบครัวให้ทุกคนรู้จัก We live in a 3-floor apartment. ที่อยู่ในเมืองใหญ่ที่ไต้หวันนะครับเมืองไต้เปนะครับแล้วก็อยู่ what did you say 3 floors. 3 floors Yeah. ก็มีอพาร์ตเมนต์นะครับแต่มี3ชั้น My parents and my older brother and I live in the first floor. ก็ชั้นแรกนะครับคือพ่อแม่กับพี่ชายเราชั้น And my grandpa of my mom's side live in the second floor. แล้วคุณตาใช่ไหมคุณตาอยู่ที่ชั้น2 And my grandparents of my dad's side live on the third floor. แล้วปู่ยายก็อยู่ชั้นที่3 Yeah, and one day it was a holiday. แล้วก็มีวันหนึ่งที่เป็นวันเทศกาล I was very happy because I don't have to go to school. ตอนที่เจอเพราะว่าโรงเรียนปิด And I decided to sleep to 10 o'clock in the morning. ผมตัดสินใจว่าจะตื่นสายนะครับเพราะไม่ต้องไปเรียน But in the early morning, about 7 or 8 o'clock, แต่ปรากฏว่าในประมาณ7 โมงเช้า8 โมงเช้า I heard a lot of noises in my house ได้ยินเสียงดังในบ้าน and people running up and down. แล้วก็มีคนวิ่งขึ้นวิ่งลง And my dad opened my door and yeah. เราพ่อเปิดประตูของห้องนอนของฉัน And said my grandma is out of breath now. แล้วคุณก็บอกว่าคุณยายก็หายใจไม่ได้ And he asked me to do the CPR immediately. The first day. Yeah. เขาบอกว่าให้ฉันไปทำ CPR นะครับ ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ Thank you. Okay. Yeah. I learned the CPR in the school and got a certificate. พอดีฉันได้เรียนรู้ที่โรงเรียนแล้วก็ได้ใบที่บอกว่าเป็นนะครับที่จะทำวิธีนั้น But I didn't think about that one day I will use it to save my family. แต่ฉันไม่ได้คิดว่าจะใช้วิธีนั้นนะครับ Yeah, so I ran to the third floor and start the CPR. เราวิ่งไปชั้น3ที่คุณยายอยู่แล้วก็เริ่ม And it was so terrible. เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก Yeah, my hands were shaking. ก็มือก็สั่น สั่น And everyone is looking at my direction and cried hopelessly. แล้วทั้งครอบครัวจะมองดูฉันเพื่อจะช่วยคุณยายความหวังอยู่ในฉัน So when I was doing the CPR, I prayed to God. ตอนที่ผมก็ทำวิธีนั้นนะครับผมก็อธิษฐาน God, please give me some miracles. ขอการอัศจรรย์จากพระเจ้า And I know you can do it. แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าทำได้ Yeah, but I kept doing the CPR until the ambulance came. แล้วผมต้องทำวิธีนั้นถึงรถพยาบาลก็มาถึง And it was the longest 15 minutes in my life. จริงๆแค่15 นาทีถึงรถพยาบาลมาถึงนะครับถึงบ้านนะครับแต่รู้สึกว่ามันนานมาก And there was no miracle. แล้วก็ในที่สุดไม่มีการอัศจรรย์
and my grandma passed away, and I failed to save her back. ก็คุณยายก็เสียชีวิตนะครับเราก็รู้สึกว่าฉันตัวเองนะครับไม่สามารถที่จะให้ไปรอดนะครับ Nobody in my family blamed me because my grandma was sick for many years. ไม่มีใครในครอบครัวที่คิดว่าฉันทำผิดเพราะว่าหลายปีคุณยายก็ไม่ค่อยสบาย Yeah, but I blame myself and I blame God. แต่ฉันเองก็คิดว่าผิดแล้วก็ผมเห็นว่าพระเจ้าผิดด้วย And I thought God chose me to suffer it. God chose me to suffer from it. To save from it. To suffer it. To suffer from it. โอ้แล้วฉันก็ได้คิดว่าชีวิตจะเป็นทุกข์นะครับพระเจ้าจะให้ชีวิตเป็นทุกข์เพราะว่าผมทำผิดฉันทำผิด Yeah, because God chose a holiday. If it was a normal day, I should be at school. อ๋อแล้วก็เหมือนในขณะที่เป็นวันเทศกาลปกติฉันจะอยู่ที่โรงเรียนแต่ในวันนั้นจะเป็นวันเทศกาลพอดีอยู่บ้านแล้วเป็นหน้าที่ของฉันที่จะไปช่วยคุณยายเหมือนว่าพระเจ้าจะโค้ชฉัน Yeah, I felt so bad. ก็รู้สึกไม่ดี Yeah, but the story didn't end at the same day. แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ Just after a few hours, my best friend called me. ก็ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากคุณยายเสียชีวิตก็เพื่อนสนิทก็โทรหา She's my best friend in the fellowship of our school. It's like a Christian fellowship. Yeah. อันนี้จะเป็นเพื่อนสนิทที่เป็นอยู่ในกลุ่มคริสเตียนที่โรงเรียน Yeah, we are the chairperson and the vice chairperson, and we share the gospel of the school together. เขามีกลุ่มในโรงเรียนที่เป็นคริสเตียนเราพอดีฉันเป็นประธานแล้วก็เพื่อนสนิทเป็นรองประธานนะครับแล้วก็เรามีเป้าหมายที่จะไปประกาศให้กับนักเรียน And she called me to tell me that she got some severe problem with her eyes. เขาเพื่อนโทรหาที่จะบอกว่ามีปัญหากับตา And she has to do some emergency surgery. เพราะฉะนั้นเขาต้องไปผ่าตัดอย่างด่วนนะครับ But it's only 30% to be successful. แต่หมอเขาบอกว่ามีแค่ 30% นะฮะว่าจะหาย Or she could be blind forever. หรือจะเป็นคนตาบอดตลอดชีวิต Yeah, and she asked me to pray for her. แล้วเพื่อนก็ถามขอการอธิษฐาน Yeah, I just felt really bad and hung up the phone. เราฉันแต่รู้สึกแย่มากแล้วก็วางโทรศัพท์ Yeah, and still the same day, แล้วก็ทันใดวันนั้น even when I'm in a bad mood, แล้วก็อารมณ์เสียมาก yeah, I insisted to go to the practice of our praise team in church. ต้องไปการฝึกซ้อมการนมัสการสำหรับคริสตจักร Yeah, because it's close to Easter. เพราะว่าใกล้จะถึงวันอีสเตอร์ And I'm responsible for the piano, but I only learned how to play the keyboard. เรามีหน้าที่ที่จะเล่นเปียโนแต่รู้จักแค่คีย์บอร์ด Yeah, and they can't find somebody else to play, so they asked me to help. เขาไปหาคนอื่นที่เล่นเปียโนได้แต่ไม่เจอเพราะฉะนั้นเขาถามฉันที่จะไปช่วย Yeah, when we were practicing, some member of my church to watch us practicing. ก็พอดีตอนที่ฝึกซ้อมนะครับเขามีสมาชิกคนอื่นมาร่วมแล้วก็กำลังดู And he saw me playing a little informal. ก็เขาเห็นว่าเขาเล่นแบบไม่เล่นบ้างนะครับเล่นบ้าง And said to me, "Oh, Suda, you play so bad. แล้วก็ว่าน้องสุดาก็เล่นไม่ดี Why don't they find somebody else who can really play the piano?" เขาต้องไปหาคนอื่นที่เล่นได้จริง And I said they can't find somebody else, so they invited me to help. ๆแต่ฉันก็บอกว่าเขาหาแต่ไม่เจอแล้วเพราะฉะนั้นเขาต้องขอให้ฉันมาช่วย So I kept playing the piano till the end of the practicing with my eyes full of tears.
ผมก็เล่นต่อถึงการฝึกซ้อมเสร็จแล้วแต่น้ำตาไหลตลอด Yeah, because my self-esteem and my pride were totally destroyed because of serving to God. ก็รู้สึกว่าความมั่นใจความภูมิใจในตัวเองก็มันไม่มีแล้วในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น And when I was on my way home that day, I couldn't endure it anymore. ตอนกำลังกลับบ้านก็รู้สึกว่ามันอดทนไปได้แล้ว And I cried, I totally collapsed. ร้องไห้แล้วก็มันทำอะไรไม่ได้หมดเลย And I asked God, how can you do these things to me? เราถามถึงพระเจ้าว่า พระเจ้าได้ทำได้ยังไง My family, my friend, and I love you so much and serve you as hard as we can. ครอบครัวและเพื่อนของฉันก็รักพระเจ้าแล้วก็พยายามรับใช้ด้วย I said, where are you? Please answer me now. พระเจ้าอยู่ไหนให้พระเจ้าตอบเลย And God didn't answer me. แต่พระเจ้าไม่ตอบ Yeah, I was so angry with God. เพราะฉะนั้นฉันโกรธพระเจ้า So I jumped into a terrible conclusion. ก็เพราะฉะนั้นผมรีบตัดสินที่จะ And I thought God did not exist. เขาตัดสินใจว่าพระเจ้าไม่มี And I don't want to believe in you anymore. ก็เพราะฉะนั้นฉันไม่อยากเป็นคริสเตียนละ So I decided not to pray and read the Bible anymore. อธิษฐานไม่ทำอ่านพระคัมภีร์ไม่ทำต่อไป Yeah, and my friends in the church worry about me. They pray for me. ก็เพื่อนก็เริ่มกังวลฉันแล้วก็อธิษฐานเพื่อ And after 3 or 4 weeks, หลังจากประมาณ3-4 สัปดาห์ and I found that my life was still bad without any joy and peace. สำนึกว่าชีวิตไม่ได้ดีขึ้นอย่างแย่ไม่มีชุมชนยินดีไม่มีสันติสุข And I didn't know what to do. ไม่แน่ใจจะควรจะทำจะได้ I sat down on my bed and cried. แล้วก็แค่นั่งแล้วก็ร้องไห้ I asked God, what do you want me to do? แล้วก็ถามพระเจ้าจะให้พระเจ้าทำยังไงให้พระเจ้าจะให้ฉันทำยังไง And I closed my eyes and felt that I was drowning in a desert. ก็หลับตาแล้วผมรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่ในทะเลทราย And trying to escape from God, but didn't know which way to go. ก็เหมือนว่ามันไม่มีอะไรที่จะช่วยแล้วก็กำลังที่จะอยากวิ่งหนีพ้นจากพระเจ้าแต่ไม่รู้จะไปทางไหน And I heard a voice tell me, come back, my child. ก็ได้พระสุรเสียงว่ากลับมาพลิกมาลูกเอ๋ย And suddenly some verses of the Bible and one Chinese Christian song came into my heart. เราก็เริ่มในใจเริ่มคิดถึงข้อในพระคัมภีร์แล้วก็เพลงนมัสการด้วย And it was Psalm 139. ก็เป็นข้อในพระคัมภีร์คือเพลงคือสดุดี139 And I want to read about verse 7 to verse 8. ให้เราดูนะครับในสดุดี139 See this verse again? Verse 7 and verse 8. ข้อ7กับข้อ8นะครับ Where can I go from your spirit? Where can I flee from your presence? If I go up to the heavens, you are there. If I make my bed in the depths, you are there. ขอ1คนจะอ่านออกเสียงนะครับสดุดี139ข้อ7ถึงข้อ8นะครับ Just read ขอช่วยอ่านออกเสียงดังๆนะ Okay, and after that, I feel that the relationship between me and God getting closer and stronger. ก็หลังจาก
มีประสบการณ์อย่างนี้ฉันก็รู้สึกว่าพระเจ้าเหมือนใกล้สนิทนะครับพระเจ้าใกล้สนิทขึ้น Yeah, and I want to share with you that I learned God is the living God. ก็อยากแบ่งปันว่าในวันนี้คือว่าพระเจ้ามีจริงพระเจ้าเป็นอยู่ And He can talk to us and we can ask Him our questions. พระเจ้าก็พูดกับเราแล้วก็เราถามถึงพระเจ้าได้ Maybe He won't answer me right now. คำตอบที่เราได้จากพระเจ้าอาจจะไม่ได้ทันที He will answer us in His way and in His time. พระเจ้าจะตอบเราเมื่อพระเจ้าพร้อมเราในตามน้ำพระทัยของพระองค์ And I think God doesn't promise Christians will have a totally smooth and successful life. พระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าคริสเตียนจะมีชีวิตที่สำเร็จหรือง่ายตลอดนะครับ But He promises to hold our hands and walk through the storms of our lives together with us. แต่พระเจ้าก็ได้ทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราตลอดจะได้ดำเนินชีวิตด้วยเรา Okay, that was my story. And in the end, I want to thank God for leading me here and meet you all. ก็อยากนี่เรื่องจบแล้วนะครับเราอยากขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้มีโอกาสที่จะมาร่วมกับคริสตจักรพระบารมีได้เจอสมาชิกทุกคน And I want to say thank you to everyone, including the missionaries and brothers and sisters of the church. อยากขอบคุณทุกคนทั้ง Missionary แล้วก็ทั้งสมาชิกของคริสตจักร And thank you for your warm reception and take us like a family. ขอบคุณมากที่ต้อนรับเราอย่างอบอุ่นแล้วก็เหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว And I see your devotion to God and your testimony. แล้วก็เราได้เห็นว่าความรักของพี่น้องนะครับถึงพระเจ้ามันก็เป็นพยานต่อเราด้วย I think God and the gospel is worthy for me to devote my whole life to follow His steps. พระเจ้าก็สมควรที่จะได้รับการถวายจากเราคือชีวิตเราฉันอยากถวายชีวิตของฉันเพื่อจะรับใช้พระเจ้า And it is worthy to serve Him and share God's love to the world. เราพระเจ้าได้สมควรที่จะ God share His love to the world. แล้วก็สมควรเพื่อเราจะได้รับใช้พระเจ้าโดยแสดงความรักของพระเจ้าถึงทุกคนในโลก Okay. หวังว่ามีโอกาสเจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ